ำหรับใครที่กำลังมองหาตัวปล่อยกระจายสัญญาณ Wi-Fi ไปใช้อยู่ที่บ้านในราคาที่ไม่ถึง 1,000 บาทนี่เลยครับ TotoLink N200RE เป็นตัวปล่อย Wi-Fi ที่มีความเร็วสัญญาณ Wi-Fi อยู่ที่300 เมกะบิตสามารถใช้กับอินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วไม่เกิน100 เมกด้วยขนาดเล็กและกระทัดรัดใช้พื้นที่ในการวางตัวอุปกรณ์ไม่มากแถมการตั้งค่ายังจบในหน้าเดียวเพียงแค่ตั้งชื่อสัญญาณ Wi-Fi และรหัส Wi-Fi ตามที่เราต้องการแค่นี้เราก็สามารถมี Wi-Fi ใช้งานที่บ้านได้แบบง่ายๆแล้วครับส่วนการเชื่อมต่อก็เพียงต่อสายแลนที่มีอินเทอร์เน็ตเข้ามายังช่องสีเหลืองเท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับอุปกรณ์รุ่นนี้ยังสามารถทำเป็นตัวปล่อยกระจายสัญญาณ Wi-Fi ในโหมดของ Access Point และตั้งค่าเป็นตัวดูดสัญญาณ Wi-Fi ในโหมดของ Repeater ได้อีกด้วยซึ่งอุปกรณ์มีขนาดเล็กก็จริงแต่สามารถทำงานได้ถึง 4 ฟังก์ชันในราคาปกติ950 บาทสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้ราคาเหลืออยู่เพียงแค่600 บาทคุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วให้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่02-419-0555หรือ Facebook www.facebook.com/kingit.network Line @kingit รับประกันตัวจริงต้องวอยคิงเท่านั้น